พีชอเมริกาโน่ค่ะ มีใครชอบพีชเหมือนสำลีบ้างไหมคะสำลีชอบมากวันนี้ก็เลยอยากจะลองเอามาทำเมนูกาแฟค่ะโดยที่จะใส่ไปในอเมริกาโน่นะคะเรามาเริ่มที่สกัดกาแฟเลยค่ะเราจะใช้โดส20 กรัมนะคะระยะเวลาในการสกัดประมาณ 25-30 วินะคะแล้วก็กาแฟสกัดออกมา 40 กรัมค่ะวันนี้ก็จะใช้เป็นเมล็ดคั่วกลางนะคะเป็นเมล็ดไทยค่ะนี่ค่ะกาแฟของเราก็จะเสร็จแล้วนะคะต่อไปเราก็จะไปเริ่มทำกันเลยค่ะเริ่มที่ใส่ไซรัปพีชนะคะ15 กรัมค่ะหรือว่าใครชอบหวานกว่านี้ก็สามารถเพิ่มได้นะแต่ว่า15 กรัมมันก็หวานแล้วนะจากนั้นนะคะก็จะใส่เนื้อพีชหั่นชิ้นลงไปค่ะเพื่อเวลาที่แบบดื่มเสร็จจะได้มีอะไรเคี้ยวๆหน่อยนะคะเติมน้ำ120 ml ค่ะแก้ว12 ออนนะคะจากนั้นนะคะก็เติมน้ำแข็งให้เต็มแก้วเลยแล้วก็ราดด้วยเอสเปรสโซ่ช็อตนะคะนี่ค่ะสีสวยมากแล้วก็ตกแต่งด้วยใบโรสแมรี่นะคะหรือว่าใครที่มีชิ้นพีชก็สามารถเอามาตกแต่งได้ตามชอบเลยนะคะสำลีก็จะใส่ชิ้นพีชไป1 ชิ้นแบบนี้ค่ะนี่ก็จะเป็นสูตรนะคะถ้าชอบวิดีโอของสำลีก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้สำลีด้วยนะแล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย